เล่นเนาะเอาไข่
สุกเนี่ย รอแป๊บนึงครับผมแล้วนี่แกงถึงใจมันคนแกงจำที่บอกเอาหมูเด้งอ่ะ เรื่องเนาะเอาไข่ แต่ไม่เอาเผ็ดนะ จ้า เอาไปกินเผ็ดแล้วก็เอาเส้นเล็กต้มยำเหมือนกัน มาเสือมาเอาทีละเวลาตอนนี้แบบ